อันสงัดของค่ำคืนแห่งชัยชนะของนางพิษจ้าคืนคำดีเข้ามหายศกับหมู่สมัครภาคห่วงไทยคนหารคนสนิทบ่ฮ้อนผู้ว่ากรรมกตาชีวิตของตนจักถึงปีแล้วได้เฝ้ามองมวยเลิงสนุกบันเทิงเล่นมาแล้วรับสุราห้องวิญญาณบำเรออีกกับกุมาใดอยู่ในวิหารหลวงลำปางหลวงอยู่ท่านแหลได้รวมกำลังให้คนนับได้รวม300ได้วางแผนกันไปล่อถ่ายทับเข้ามหายศคือแต่งคนระวังอยู่ในยุคสำคัญตามยุทธศาสตร์และแต่งคนแซงเป็นผู้ถือหนังสือลูกผลแต่เมืองตะปูนหลอกเข้าสู่พระอารามโดยการต่อหน้าในผลท่านแต่งว่าเป็นหนังสือจากชายาเข้ามหายศมุ่งบ้านและเข้ามหายศมาตันระแวงระวังจึงได้ชี้แนะนำพิจารณาเต้นปืนยิงเข้ามหายศนักสิ้นลงตรงกลางวงมามุ่งบ้านนั้นแต่คู่กำลังหนังพิจารณาเข้าระดมเข่งคาโต๊ะไต่วายนับตลอดชีวิตชัยชนะของนายพิจารณายังคงปรากฏไว้เป็นหลักฐานที่ลูกลงในล่องพระขาเจ้าตราตั้งวันเดียวนี้กว่าจะมาเป็นวันเป็นมื้อคือได้อยู่ได้กินอย่างเป็นสุขสงบอย่างกวนนี้คนสมัยเก่งเหมาะเก่งมนแต่ก่อนที่ได้เอาเนื้อเข้าแหลกเข้าตาหมู่ละอ่อนเขาจงจำไว้ด้วยดีเมื่อว่าที่โจ้หัวว่าที่พิษมากเข้าตีแตกสามัคคีกันบ่อ้างจากบ่เหลือแผ่นดินไม่อยู่กันเรื่องบ้านไหนค่ะดีละตอนที่ปีจะเล่าต่อเนอะจากนี้ขึ้นจดจำกันไว้ให้ดีๆเนอะเพราะต่อจากนี้ไปจะเป็นช่วงที่ล้านนาจะเข้าไปรวมกับสยามประเทศก่อนโดยการอาศัยการแต่งงานระหว่างเจ้าศรีอนุชาน้องหญิงของพระเจ้ากาวิละกับเจ้าพระยาสุรศรีตั้งใจฟังดีๆเริ่มน้องนักศึกษาค่ะมีแต่ของกำลังหนาพิษจ้างสายลมแห่งความสุขกว่าโบทัดกลับมาเดือนแห่งแท้หอยยิ้มและความปิติยินดีกลับมาปกคลุมเมืองลำปางแห่งใหม่และเรียกมือหมานชาวเมืองละกอลำปางใจน้ำผู้ทำไม่เป็นเจ้าคิดเหตุคุณเหือนและสื่อสารต่อมาบนเมืองงานพระมหาเถรวัดแก้วชมพูกับประชาราษฎรได้พร้อมใจ
การสร้างมูลค่าพิเศษใหม่คือหนานที่จ้างขึ้นร่างถิ่นเมืองเป็นเจ้าเมืองลำปางกับท่านได้ใส่นามใหม่ที่เป็นเจ้าเมืองตัวละมีสีสมทองที่มีคุณลักษณะที่มีเป็นเจ้าที่ตาที่เหนือ แผ่นดินอาลัมพะประปานครลำพางในการปกครองของเจ้าพระยาตุลละเมืองไทยสมทองในเจ้างานที่กล้านั่นหุ่นเลี้ยงเป็นชุดไหลฟ้าหน้าใสใสเบิกบานยุ่งยงกินหวานจุมันจุตะมุนเมืองลำปางยามนั่นจึงมีอร่อยยิ่งได้เสียงหัวเราะพักมือแห่งกาตราเป่าถึงจุลศักราช1121ตัวพระยาสุรวะรีชัยสงครามเจ้าหน้าที่การที่บงคตสิริรวมอายุได้85 ปีและมีโอรสธิดาในเจ้าแม่นางพิมพารวมได้6 ตนคือเจ้าชายอ้ายเจ้าฟ้าแก้วเจ้าหญิงคำพิษเจ้าหญิงคำฟ้าเจ้าพ่อหลวงเจ้าหญิงหงส์ เจ้าฟ้าชายแก้วโอรสองค์ที่2ได้เป็นเจ้าผู้ครองนครลำปางสืบมา เจ้าฟ้าชายแก้วได้เสกสมรสกับแม่เจ้าจันทราเทวี มีโอรส7 องค์ 1. เจ้ากาวิละ 2. เจ้าคำโสม 3. เจ้าธรรมลังกา 4. เจ้าดวงติด 5. เจ้าศรีอโนชา 6. เจ้าหญิงสุรีวรรณาที่ราลัยไปแต่หนุ่มใด 7. เจ้าหนูล่า 8. เจ้าคำปัน 9. เจ้าสุรีบุญธรรมที่ราลัยไปแต่หมื่นเยาว์และ 10. เจ้าบุญมาบ้านเมืองในคณะนั้นล้านนาและบอกเป็นไทยยังคงอยู่ใต้การปกครองของขม่าเจ้าฟ้าผ่านพิภพรัตนภูระอังวะได้ประทานอวยยศเจ้าฟ้าชายแก้วขึ้นเป็นเจ้าฟ้าสิงห์ราชธานีมีทรัพย์ใหญ่ปกครองเมืองลำปางต่างพระเนตรพระกันขั้นต่อมาบ้านเมืองไทยตั้งฝ่ายเหนือฝ่ายใต้ต่างตกอยู่ในภาวะประสานประสายอาณาจักรล้านนาได้รับความเดือดร้อนรำเค็ญจากการกระทำย่ำยีกดขี่ข่มเหงของกองทัพพม่าซึ่งมาตั้งมั่นแข่งเมืองในนครเจียงใหม่นครลำพูนและเจียงแสนขอเข้ามาไว้ในเรื่องถ้าเห็นท่านในคณะแจ้บ้านขอเลยท่านที่สำรับจะขอเข้าถวายรับเจ้าหัวลงในเอาไว้ไปเลยนะถ้าจะต้องถวายการจับมือเจ้าที่จะพาทหารข้าเข้ามามีแต่อะไรบอลมันเข้ามาข้าพเจ้าถ้ากำสารมาแต่คณะแจ้บ้านเมืองเชียงใหม่สารอยู่ไหนข้าพเจ้าดาวิละขอส่งบารมีองค์เจ้าปานแล้วล่านาเหนาผมจักจินเตียนท่านเป็นคนของมาขอเจ้าพี่ยาววางใจไหนมึงจะว่าวะมาอย่างเงี้ยอะไรก็ดาวเรืองเป็นใจคืนยิ้มเห็นปะพบทีคุ้มเหงสารพัดได้ว่าเจ้าพบยาปากเองก็ให้คืนฟ้าแต่คนเศร้าอยากพูดมาพูดกันคณะยาว่าอย่างไรก็ดีเขาชวนผู้อื่นมานี่จะเอาสักถึงขบวนกูบางขึ้นหรือตานาก็มีให้เขาตุ๋นตัวแยกแยกยังไงได้เล่าต้องให้เจ้าต่อใจแก้วยังบนมุมผ่านคุมเอาไว้ถ้าดูถูดึงดันทักหารร่วมก่อการใดๆมือมามันกินข้าเจ้าก่อไปผู้ไปน้องเจ้าคำโสมน้ำปีเจ้าบอกข้าก่อแห้ง
แต่ราชวงศ์พงศักดิ์ต้องดำรงคงอยู่เป็นแม่บ้านกันว่าแม่กันเฮากับฝูนป่อยังต่อกัน มาที่เปลี่ยนมือเรื่องวันพื้นมาแต่เจ้านอก หน้าที่ทรงสามาหมายว่าหน้าพยานที่ทรงหากัน จ้องทางเหล่านี้นี่กันข้าจึงอยากจะปรึกษาพี่น้องกันจ้องทางนั่นต้องเข้ากับท่านไทย ปัจจุบันนี้เป็นข้ามาจะย้ายมาเป็นข้าไทยแล้วตัวเขาจะอยู่ที่ใดกันเจ้าข้าเอ๋ย นั่นก็คงสิ้นหวงคงซักเลยหรือว่าล่านาเขาจะเราลือก็ได้ต่างนั้น โลกนี้มีได้ดีอย่างมันจะต้องเสียอย่าง ต้องจัดน้ำหนักเรื่องสิ่งที่เขาหักเรื่องหวงแหนมากกว่าพญามังรายราชาร่วมห้ามมิตรพญาร่วงพญานำเมืองสืบมาเช่นนั้นพอมาร้วงเป็นทัพไทยดีกว่ามันดูเป็นขี้ข้ามาอันวัดเจ้าพ่อของเขาก็หักแต่บัดนี้เขาต้องเลือก